คุณเป็นคนทำงานที่ใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการแก้ปัญหาหรือทำสิ่งต่างๆเพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานจนหลายๆครั้งก็หลงลืมที่จะดูแลความสัมพันธ์ส่วนตัวความสัมพันธ์กับที่บ้านหรือว่าไม่มีเวลาให้กับเพื่อนเลยหรือเปล่าคะความสัมพันธ์กับผู้คนเป็นองค์ประกอบสำคัญในการมีชีวิตที่ดีนะคะเพราะว่าผู้คนเหล่านี้ไม่ว่าจะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนหรือว่ากลุ่มคนที่มีความสนใจร่วมกันกับเรา พวกเขาเหล่านี้ทำให้เรามีกำลังใจ ทำให้เราใจชื้น ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่เราหันหลังกลับไปเรายังรู้ว่ามีคนคอยสนับสนุนแล้วก็ห่วงใยเราอยู่ข้างหลัง เราไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ได้ต่อสู้แต่เพียงลำพัง ในโลกที่หมุนไวอย่างทุกวันนี้เราจะดูแลความสัมพันธ์ดีๆที่มีความหมายแบบนี้ได้อย่างไรวันนี้คุยกันเรื่องนี้ค่ะ เราอยู่ในยุคสมัยที่ต้องการอะไรก็แค่ใช้ปลายนิ้วกดสั่งนะคะทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากและเราก็มีสิ่งที่ต้องทำมากมายไม่รู้จบการจะดูแลความสัมพันธ์กับใครสักคนจึงต้องมีสติมีความตั้งใจมีความชัดเจนแล้วก็แสดงออกอย่างสม่ำเสมอค่ะมาดูวิธีการง่ายๆ5ข้อที่จะช่วยให้คุณดูแลความสัมพันธ์กับคนสำคัญของคุณได้ค่ะ วิธีที่1หาเวลาเพื่อพบปะพูดคุย ถ้าคุณสามารถหาเวลาแล้วก็ลงเวลาเพื่อนัดหมายพูดคุยหรือว่าประชุมคุยงานกับลูกค้าได้เราก็สามารถใช้เวลาเดียวกันนี้กับการหาเวลาแล้วก็กำหนดเวลาลงไปเพื่อพบเจอคนสำคัญของเราได้เช่นกันค่ะอย่างพี่ชายของนัดเนี่ยทุกวันพฤหัสตอนเที่ยงก็จะมารับนัดออกไปกินข้าวนอกบ้านมีอะไรก็คุยกันให้ฟีดแบ็กหรือว่าปรึกษาหรืออัปเดตชีวิตกันได้ตลอดนะคะ การที่เรารู้ล่วงหน้าว่าเราจะเจอกันเมื่อไหร่วันไหนบ้างเนี่ยก็จะทำให้เราไม่รับนัดซ้อนกับคนอื่นๆหรืออย่างตอนที่นัดยังอยู่ที่กรุงเทพก็จะมีบ้านลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกันค่ะก็จะไปเดินเล่นไปวิ่งไปทำกิจกรรมไปกินข้าวไปพูดคุยด้วยกันเจอกันนะคะทีนี้เพื่อนนัดได้ยินว่านัดจะไปเล่นบอร์ดเกมก็อยากจะไปเล่นบอร์ดเกมกับนัดด้วย แล้วเขาก็ตกใจมากตอนที่นัดส่ง invitation ทาง Google Calendar ไปให้นะเพื่อนก็แบบช็อกมากว่าแบบต้องทางการขนาดนี้เลยเหรอเราก็บอกว่าอืมไม่ใช่ทางการหรอกแต่เพราะว่าอยากพบเจอทุกๆคนแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะคะคนบ้านนั้นเนี่ยเป็นพวกคิวทองออกต่างจังหวัดออกต่างประเทศแล้วก็มีกิจกรรมแน่นตลอดนะคะถ้าไม่นัดล่วงหน้ากันเดือน2เดือนเนี่ยการที่จะได้เจอหน้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ทำกิจกรรมพร้อมกันน่ะมันเป็นเรื่องยากมาก ก็เลยใช้ Google Calendar แล้วก็ส่ง invitation อย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนจะได้จัดการเวลาของตัวเองได้ง่ายด้วยเพราะว่าเราล็อกเวลาลงไปแล้วอย่างชัดเจนเนาะก็ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญหาเวลาแล้วกำหนดเวลาลงไปให้ชัดเจนค่ะ วิธีที่2ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ทุกวันนี้เรามีเครื่องมือแล้วก็แอปพลิเคชันเพื่อการสื่อสารมากมายหลายตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียวิดีโอคอลแอปเพื่อการส่งข้อความแอปเพื่อการจัดประชุมออนไลน์ตอนที่นักพัฒนาซอฟต์แวร์พัฒนาซอฟต์แวร์เหล่านี้ออกมาเขาก็ไม่ได้จำกัดว่าเครื่องมือเหล่านี้จะใช้ได้เฉพาะเพื่อการทำงานนะคะมันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะใช้มันเฉพาะตอนที่คุยงานกับลูกค้าหรือว่าตอนที่ประชุมทีม ดังนั้นหยิบเครื่องมือเหล่านี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบไปยังคนที่คุณรักคนที่คุณห่วงใยคนที่คุณมองว่าเขาเป็นคนสำคัญนะคะพอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนัดก็จะนึกถึงกลุ่มเพื่อนเรียนปริญญาโทของพี่สาวนัดค่ะเพื่อนๆกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่นัดเห็นพี่สาวแบบไปเที่ยวด้วยกันตลอดแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาก็จะปรึกษาคุยกันในกลุ่มก้อนนี้ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องการลงทุนนะคะทีนี้พอมีโควิด แล้วทุกคนก็มีลูกเล็กแล้วก็เลยทำให้ทุกคนไม่สะดวกที่จะมารวมตัวกันเพื่อเจอกันได้วันนั้นสิ่งที่นัดเห็นก็คือเพื่อนๆกลุ่มนี้เนี่ยมีการนัดหมายเวลาล่วงหน้าเป็นสัปดาห์แล้วก็มาซูมคุยกันเหมือนเป็นการรวมรุ่นขนาดย่อมๆเลยค่ะแล้วก็แต่ละบ้านก็จะมาโชว์ลูกๆของตัวเองแล้วก็แนะนำลูกๆของตัวเองให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะสิริรวมวันนั้นก็ถ้ารวมสามีภรรยาแล้วก็ลูกด้วยก็น่าจะถึง20ชีวิตอยู่นะคะ เราเห็นแล้วก็รู้สึกว่าน่ารักจังจากกลุ่มก้อนของคนโสดเนาะก็กลายเป็นกลุ่มก้อนที่ตอนนี้มาแชร์ Tips and Tricks ในการเลี้ยงดูเด็กนะคะการเลี้ยงลูกการรักษาความสัมพันธ์แล้วก็พัฒนาการเด็กค่ะดังนั้น
ตัวเราอาจจะอยู่ไกลกันเราอาจจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆแต่ว่ารู้จักใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์เพื่อรักษาความสัมพันธ์ของเรากับคนที่เราห่วงใยนะคะวิธีที่3สื่อสารบนโลกออนไลน์ต้องสื่อสารให้เป็นเราอาจจะมองเห็นแต่ข้อดีหรือว่าประโยชน์ของเครื่องมือสื่อสารบนโลกออนไลน์นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันค่ะยกตัวอย่างเช่นแอปในการส่งข้อความ เราจะเห็นเฉพาะข้อความที่ฝ่ายหนึ่งส่งให้อีกฝ่ายหนึ่ง แต่ว่าข้อจำกัดของเครื่องมือสื่อสารบนโลกออนไลน์ก็คือเราจะมองไม่เห็นว่าผู้ส่งสารมีสีหน้าแววตาท่าทางและความรู้สึกอย่างไรในตอนที่ส่งนะคะดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่พูดจาสั้นๆห้วนๆไม่มีคำสร้อยเลยใดๆไม่มีการบ่งบอกอารมณ์ลงไปในภาษาที่พิมพ์ลงไปในข้อความเลยมันจะทำให้ผู้รับสาร สามารถแปลเจตนาของคุณผิด เข้าใจไปเป็นอื่น เข้าใจว่าคุณกำลังต่อว่ากำลังตำหนิกำลังตัดสินเขาว่าเป็นคนแบบไหนอยู่ ทั้งที่จริงๆคุณอาจจะแสดงความห่วงใยของเขาอยู่ก็ได้ หลักการสื่อสารพื้นฐานเลยนะคะมีแค่3ข้อ1คือให้เกียรติอีกฝ่าย2คือต้องพูดให้ชัดเจน3คือต้องพูดให้กระชับดังนั้นถ้าคุณมองว่าอีกฝ่ายคือคนที่คุณรักและคุณห่วงใย ลองเติมน้ำเสียงไปความเป็นมิตรลงไปอีกสัก20%เปอร์เซ็นต์เพื่อทำให้ผู้รับสารอีกฝั่งหนึ่งรับสารของคุณได้อย่างถูกต้องและไม่แปลเจตนาของคุณผิดพลาดไปเป็นอื่นค่ะวิธีที่4ถ้าตั้งใจแล้วว่าจะรักษาความสัมพันธ์ก็ต้องแสดงออกอย่างสม่ำเสมอการที่ใครสักคนจะหายออกไปจากวงโคจรของชีวิตเราเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะคะโดยเฉพาะเวลาที่เรางานยุ่งอยู่ ดังนั้นถ้าเราตั้งใจแล้วว่าคนคนนี้เป็นคนสำคัญและเราอะอยากจะดูแลความสัมพันธ์นี้ให้ดีก็ต้องแสดงออกอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆแค่การเขียนคอมเมนต์ใต้ภาพหรือใต้ข้อความที่เขาโพสต์ใน Social Media หรือว่าเวลาที่บังเอิญไปเจอของที่เขาชอบร้านโปรดของเขานักดนตรีที่เขาชอบหรือว่าเจออะไรก็ตามที่ทำให้นึกถึงเขาก็แค่ถ่ายรูปหรือส่งข้อความอินบ็อกซ์ไปพูดคุยกันก็ได้แล้วค่ะไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงอิเวนต์ใหญ่เหตุการณ์ใหญ่ๆในชีวิตแค่ความรู้สึกที่คิดถึงแล้วก็ทักไปหาเท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ วิธีที่5อย่าลืมออกไปพบกันจริงๆด้วยถึงแม้ว่าเราจะมีเครื่องมือแสนสะดวกสบายบนโลกออนไลน์มากมายเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ไม่มีวิธีการไหนเทียบได้กับการหาเวลาแล้วออกเดินทางเพื่อไปพบเจอกันและกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางกลับบ้านไปเจอคุณพ่อคุณแม่นัดหมายเวลากินข้าวจัดทริปไปเที่ยวลงเรียนคอร์สอะไรสักอย่างร่วมกันหรือว่าออกไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันค่ะสร้าง quality time นะคะ ทั้งสำหรับเราแล้วก็สำหรับอีกฝ่ายและอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนหรือว่ากลุ่มคนที่มีความสนใจร่วมกันกับเราหาเวลาค่ะนัดหมายเวลาให้ชัดเจนแล้วออกไปพบกัน เป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการง่ายๆ5ข้อที่จะช่วยคุณรักษาความสัมพันธ์สำคัญๆในยุคดิจิทัลมีข้อไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะหยิบไปใช้เลยทันทีบ้างเขียนคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังตรงช่องด้านล่างนี้ได้เลยนะคะจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์นะคะสวัสดีค่ะ